สวัสดีครับโอนนะครับวันนี้จะมาแบ่งปันทิปเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับการเดินทางบนเครื่องบินให้ปลอดภัยนะครับซึ่งบางข้อเนี่ยเชื่อว่าหลายๆคนรู้อยู่แล้วแหละแต่ว่าอาจจะรู้สึกว่ามันไม่ค่อยสำคัญหรืออาจจะมองข้ามมันไปนะครับมีอะไรบ้างไปฟังกันเลยครับ ครับอันดับแรกเลยที่อยากให้มั่นใจนะครับคือเราแข็งแรงพอหรือเปล่าที่จะเดินทางนะครับอันนี้ไม่ได้พูดถึงเคสที่ขึ้นไปบนเครื่องรับป่วยนะครับอันนี้สุดวิสัยนะครับก็แจ้งลูกเรือไปลูกเรือก็จะพยายามช่วยอย่างเต็มที่แน่นอนครับแต่ถ้าเรารู้ตัวว่าเราป่วยก่อนบินเนี่ยถ้ามันไม่จำเป็นจริงๆเลื่อนการเดินทางได้ก็เลื่อนการเดินทางเนาะแต่ถ้ามันเลื่อนไม่ได้ก็ต้องเตรียมตัวไว้นะครับเพราะว่าการขึ้นไปป่วยบนเครื่องบินเนี่ยมันไม่สนุกเลยนะครับที่มันก็แคบเนาะไหนจะต้องนั่งเบียดกับคนอื่น ยาก็ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่าหมอก็ไม่ได้มีบนเครื่องนะครับมันไม่เหมือนกับการที่เราอยู่ที่บ้านหรืออยู่บนพื้นดินนะครับที่ว่าเราจะขับรถไปโรงพยาบาลหรือว่าขับรถไปร้านขายยาซื้อยาได้นะครับมันลำบากนะครับแล้วก็การไหนจะนอนพักหรืออะไรอย่างเงี้ยมันไม่ง่ายเหมือนเราอยู่บ้านนะครับเพราะฉะนั้นดูแลตัวเองให้ดีนะครับแม้กระทั่งนะครับการเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆนะครับเช่นการเป็นหวัดหรือการใครที่มีประวัติการเป็นไซนัสนะครับ มันมีผลเกี่ยวกับเรื่องความดันอากาศเนอะเวลาเดินทางบนเครื่องบินอะแม้กระทั่งลูกเรือเองเนี่ยหลายๆครั้งเนี่ยรู้สึกว่าเป็นหวัดเล็กๆน้อยๆเองนะครับก็บางคนก็ฝืนไปบินนะครับสุดท้ายก่อนแลนด์นะครับปวดแก้วหูนะครับเลือดไหลออกจากหูอย่างเงี้ยแก้วหูทะลุแก้วหูฉีกถึงขั้นลาออกก็มีนะครับเพราะฉะนั้นดูแลตัวเองให้แข็งแรงก่อนนะครับแล้วก็ค่อยมาบินนะครับจะได้มั่นใจว่าเดินทางได้อย่างสนุกนะครับแล้วก็ปลอดภัยเนาะข้อแรกอันนี้ส่วนใครนะครับที่ขึ้นเครื่องลงแล้วชอบหูอื้อบ่อยๆนะครับหลักการง่ายๆก็คือพยายามเคลื่อนไหวกรามนะครับไม่ว่าจะเป็นการเคี้ยวหมากฝรั่งหรือว่าหาอะไรกินนะครับแล้วถ้าเป็นเด็กน้อยก็พยายามให้เขาทานอะไรหรือว่าให้นมเขาดูดนะครับหรือว่าให้ตัวไอจุกนมดูดก็ได้นะครับแต่ถ้าไม่หายจริงๆก็จะมีวิธีที่เขาจะให้เราบีบจมูกไว้นะครับบีบจมูกไว้อย่างนี้แล้วก็ปิดปากนะครับแล้วก็พยายามเหมือนดันลมให้มันเคลียร์ตรงหูออกนะครับแต่ว่าดันเบาๆนะพยายามทำสัก2-3ครั้งมันก็น่าจะออกนะครับแต่ถ้าไม่ออกก็อาจจะต้องรอพักหนึ่งแล้วเพราะว่าเราอาจจะมีน้ำมูกหรือมีอะไรอยู่ข้างในนะครับอาจจะเคลียร์ด้วยวิธีนี้ไม่ได้นะครับถ้าไปฝืนมันจะยิ่งบาดเจ็บนะครับก็ต้องอดทนนิดนึงแล้วกันนะ ต่อมานะครับเคยสงสัยกันหรือเปล่าว่าทำไมทุกไฟล์เลยเขาจะต้องเปิดไฟล์กันเริ่มต้นด้วยการเปิด Safety Video นะครับหรือไม่ก็ต้องมีลูกเรือเนี่ยมาแสดงสาธิตการใช้เข็มขัดนิรภัยหน้ากากออกซิเจนเสื้อชูชีพอยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าประตูฉุกเฉินอยู่ตรงไหนที่ใกล้ที่สุดของแต่ละคนนะครับคือจริงๆแล้วมันสำคัญมากนะครับเพราะว่าเวลาเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินเนี่ยคือเครื่องบินเนี่ยอุบัติเหตุมันเกิดน้อยมากแต่พอมันเกิดทีมันก็รุนแรงนะครับแล้วก็บางสถานการณ์มันมีเวลาสั้นมากที่เราจะตอบสนองนะครับเช่นยกตัวอย่างเนาะสมมติว่าเครื่องบินบินอยู่บนฟ้าเนี่ยแล้วแบบมีรอยรั่วอย่างเงี้ยนะครับแล้วมันสูญเสียความดันอากาศอะไรอย่างเงี้ยเราอะจะมีเวลาแค่แบบไม่กี่สิบวินาทีก่อนที่เราจะหมดสติเนาะเพราะฉะนั้นเราก็ควรจะมีสติแล้วรู้ว่าเราควรจะต้องทำยังไงบ้างนะครับแล้วก็บางคนที่นั่งอยู่ตรงข้างๆประตูฉุกเฉินนะครับบางสายการบินเขาอาจจะมีการให้ลูกเรือมาบรีฟว่าจะต้องเปิดประตูฉุกเฉินยังไงนะครับในสถานการณ์ที่ฉุกเฉินอย่างเงี้ยนะครับเขาอาจจะต้องให้เราช่วยเหลือนะครับในสถานการณ์ที่จะต้องอพยพหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับอันนี้ก็ฟังไว้ข้างๆมันก็จะมีป้ายอยู่แล้วแหละว่าเปิดยังไงคือก็มันก็จะมีรูปมีอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คือดูไว้แต่ว่าไม่ต้องเปิดนะเพราะว่าเดี๋ยวไม่ได้เดินทางเอานะครับก็รู้ไว้นะครับส่วนใครที่ไม่ได้นั่งข้างประตูก็พยายามดูไว้ว่าประตูที่ใกล้ที่สุดของเราอยู่ตรงไหนเนอะอันเนี้ยคือไม่ได้จำเป็นที่จะต้องทำแค่เฉพาะบนเครื่องบินนะครับเวลาเราไปเช่นนอนพักโรงแรมหรืออะไรอย่างเงี้ยเราควรจะรู้นะครับว่าประตูหนีไฟหรืออะไรใกล้ที่สุดของเราอยู่ตรงไหนเนี่ยเป็นทริคเลยเพราะว่าเวลาเกิดเหตุฉุกเฉินอะไรเนี่ยสมองเรามันไม่ได้ทำงานได้อย่าง100%เหมือนสภาวะปกตินะครับ
เพราะเรารู้เนี่ยเราก็จะทำการตอบสนองได้อย่างทันท่วงทีเนาะครับอันนี้เป็นข้อที่2พอมาพูดถึงเรื่องอพยพนะครับไม่รู้ใครเคยเห็นในหนังหรือเปล่าหรือว่าเคยเห็นกันตามคลิปหรืออะไรหรือเปล่านะครับเวลาที่เขาเปิดประตูฉุกเฉินเนี่ยในสถานการณ์ฉุกเฉินแล้วถ้ามันแบบอยู่บนพื้นนะครับมันก็จะมีสไลด์เด้งออกมาอันใหญ่ๆที่เป็นแบบเหมือนถ้านึกไม่ออกก็จะเป็นอารมณ์เหมือนสไลด์ลมในงานวัดที่เด็กชอบกระโดดเล่นอะไรประมาณนั้นนะครับคืออันนี้แต่ก่อนน่ะตอนโอ๊ตก่อนมาเป็นลูกเรือเนี่ยเวลาบินก็จะชอบใส่เสื้อยืดแขนสั้นกางเกงขาสั้นรองเท้าแตะเนาะเพราะว่ามันชิลง่ายเดินทางง่ายนู่นนั่นนี่อะไรสะดวกไม่ร้อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่พอมาเป็นลูกเรือแล้วและได้เป็นกระโดดไอ้สไลด์ตัวนั้นจริงๆแล้วเนี่ยหลังจากนั้นมาก็เลือกที่จะใส่เสื้อแขนยาวกางเกงขายาวเพราะรู้เลยว่าถ้าสมมติเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยเราต้องกระโดดการใส่เสื้อแขนสั้นกางเกงขาสั้นเนี่ยบาดเจ็บแน่นอนครับเพราะฉะนั้นใครที่กำลังจะเดินทางเนอะเลือกได้ก็ขอแนะนำให้ใส่เสื้อแขนยาวกางเกงขายาวแล้วกันเอาที่แบบคล่องตัวไม่ลุ่มล่ามนะครับอย่างน้อยเวลาเกิดอะไรฉุกเฉินขึ้นมาอย่างน้อยเราก็รู้แล้วว่าเราจะไม่บาดเจ็บจากการโดดสไลด์นั่นเองครับผมอันต่อมาไม่พูดไม่ได้เลยนะครับอันนี้สำคัญมากๆเลยนะครับคือจะขอแนะนำเลยตั้งแต่เครื่องขึ้นเครื่องมาแล้วแบบเครื่องเริ่มถอยหลังเนี่ยอยากให้ทุกคนเริ่มรัดเข็มขัดนิรภัยไว้นะครับถ้าเป็นไปได้รัดเข็มขัดนิรภัยตลอดไฟล์จะดีที่สุดนะครับแต่คนอาจจะสงสัยว่าทำไมล่ะเพราะว่ามันก็มีสัญญาณเข็มขัดนิรภัยอยู่ถ้ามันขึ้นค่อยรัดไม่ได้หรอสัญญาณเข็มขัดนิรภัยนะครับมันจะขึ้นอันนี้พูดถึงเวลาบินแล้วนะมันจะขึ้นก็ต่อเมื่อนักบินนะครับเปิดสัญญาณซึ่งการที่นักบินจะเปิดสัญญาณได้เขาจะต้องรู้ก่อนว่าโอเคข้างหน้าจะมีหลุมอากาศนะหรือว่าเขาจะต้องดูพยากรณ์อากาศมาก่อนตอนเขาทำแพลนการเดินทางนะครับหรือเขาอาจจะเห็นในเรดาร์หรือว่าอาจจะมีการส่งสัญญาณต่อมาจากเครื่องบินลำหน้าที่ผ่านไปนะครับเขาก็จะแจ้งกันมาว่าตรงนี้มีอะไรที่ต้องระวังนะครับเขาก็จะเปิดสัญญาณเข็มขัดเพื่อให้ผู้โดยสารคาดเข็มขัดแต่มันก็จะมีเคสที่เป็นหลุมอากาศที่มันไม่ได้แสดงบนหน้าจอเรดาร์ในห้องนักบินนะครับซึ่งหลุมอากาศเนี่ยเราก็บอกไม่ได้หรอกว่ามันจะแบบตกเยอะตกน้อยร่วงเยอะร่วงน้อยนะครับมันก็มีเคสที่เออมันเครื่องบินมันสูญเสียระดับแล้วก็คนเนี่ยลอยขึ้นไปกระแทกเพดานของเครื่องบินเลยบาดเจ็บแผลกระแทกนู่นนั่นนี่แม้กระทั่งคาร์ทที่เป็นรถเข็นที่เขาใช้เสิร์ฟอาหารที่เป็นหนักๆอย่างนั้นนะครับก็ลอยกระจาย เพราะฉะนั้นนะครับคาดไว้เถอะเหมือนเราขับรถยนต์นึกเหมือนว่าเราขับรถยนต์เนาะเราก็คาดเข็มขัดนิรภัยไว้เราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับรวมไปถึงแม้กระทั่งเครื่องแลนถึงพื้นแล้วนะครับแล้วเครื่องยังเคลื่อนที่อยู่ก็คาดไว้นะครับเพราะว่าขนาดรถยนต์เนี่ยเบรกเร็วยังหัวทิ่มเลยเนาะนี่เครื่องบินลัมเบอร์นะครับแล้วบางครั้งมันแลนมาด้วยความเร็วอย่างเงี้ยเบรกทีมันพุ่งไปไกลมากนะครับเพราะฉะนั้นคาดไว้จนถึงเครื่องจอดสนิทสัญญาณเข็มขัดนิรภัยดับถึงค่อยถอดก็ไม่เสียหายนะครับผมสุดท้ายนะครับระหว่างไฟล์เนี่ยก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วแหละว่าของมีค่าอะไรทั้งหลายเนี่ยควรจะเก็บไว้กับตัวของเล็กๆน้อยๆทั้งหลายนะครับเก็บใส่ถุงอะไรให้เรียบร้อยนะครับเพราะว่าการที่มันหล่นหายทีมันก็จะหาลำบากมือถือหากหล่นลงไประหว่างที่นั่งนะครับเดี๋ยวนี้เขาก็จะมีกฎแล้วว่าพยายามอย่าปรับที่นั่งเพื่อหาเพราะว่าถ้ามันปรับไปแล้วทำลายโดนมือถือหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันจะเกิดไฟไหม้แล้วมันก็จะเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตนะครับค่อยอดทนรอตอนแลนแล้วก็ให้ช่างเขาเข้ามาถอดหาให้จะดีกว่านะครับแล้วก็หูตาไวๆนะครับเราไม่รู้ว่าใครเดินทางมาบนเครื่องบ้างนะครับหลายๆครั้งที่มีการโจรกรรมอะไรกันบนเครื่องนะครับแล้วคนพวกนี้เขาทำงานกันเป็นทีมเนาะคือกันไว้ดีกว่าแก้นะครับแล้วก็ถ้าเราสงสัยใครนะครับคือเห็นใครที่ทำพฤติกรรมน่าสงสัยนะครับเราอย่าไปเผชิญหน้ากับคนพวกนี้โดยตรงนะครับเพราะว่าเขาไม่ทำคนเดียวหรอกเขามาเป็นขบวนการนะครับสิ่งที่เราควรทำก็คือแจ้งลูกเรือครับ
เพราะว่าลูกเรือเนี่ยเขามีขั้นตอนในการดีลกับปัญหาพวกนี้ไว้อยู่แล้วนะครับเป็นไงกันบ้างครับจริงๆก็เชื่อว่าหลายๆคนน่ะรู้เรื่องพวกนี้อยู่แล้วแหละแต่ว่าอาจจะแบบรู้สึกว่ามันไม่ได้สำคัญหรือมองข้ามมันไปก็วันนี้จริงๆอะอยากมาเล่าให้ทุกคนฟังเพื่อให้รู้ว่าจริงๆแล้วมันสำคัญนะแล้วก็พยายามอย่ามองข้ามนะครับคือการมองข้ามเรื่องพวกนี้เล็กๆน้อยๆบางทีมันอาจจะกระทบกับทริปเที่ยวของคุณทั้งทริปเลยก็ได้เนาะคือก็ดูแลตัวเองให้ดีแล้วก็หากเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินอะไรขึ้นมาเราจะได้ตอบสนองได้อย่างทันท่วงทีนะครับแล้วก็เนาะปลอดภัยไว้ก่อนดีที่สุดนะครับใครที่จะเดินทางก็ขอให้เดินทางปลอดภัยแล้วกันนะครับดูแลตัวเองด้วยยังไงก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับก่อนไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับบ๊ายบาย